ตั้งใจฟังคือตั้งใจก็คือให้มีสมาธิในการฟังนั่นแหละฟังแล้วก็โอปัญญโกน้อมไปไว้ที่ใจโอปัญญโกน้อมมาสู่ตนเองตนเองก็คือใจฟังแล้วก็น้อมเข้ามาถ้าฟังเทศฟังธรรมแล้วไม่มีโอปัญญโกก็เท่ากับไม่ฟังน้อมเข้ามาจำเอาไว้เป็นสุตตมยปัญญาต่อไปเราก็จะได้เป็นภาวนาเป็นจินตมยปัญญาเราเอาไปค้นคิดพิจารณาดูโดยแยบคายก็จะได้เป็นภาวนามยปัญญาปัญญาสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสนะภาวนามยปัญญา เอามาบ่อยๆไม่รู้จะเทศอะไรฟังดอกเป็นแล้วพระโสดาบันก็เป็นหมดทุกคนแล้วหรือยังไม่เป็นฮะมันคาแล้วอยู่ผัวไม่ให้เป็นเตะผัวไม่ได้นอนด้วยพระโสดาบันนอนกับผัวกับเมียได้อยู่เห็นไหมนาง วิสาขานะได้ลูกเต็มบ้านได้หลานเต็มเมืองตัวใช่ไหมเคยอ่านเรื่องนางวิสาขาไหมฟังเทศเข้าใจตั้งแต่อายุ7 ขวบนะกายดีวาจาดีใจดีเนี่ยมันก็ง่ายๆนะทำไมจะเป็นไม่ได้ไม่เคยมาฟักไม่ได้แล้วเทศแสดงแล้วคุณสมบัติของพระโสดาบันวันนี้จึงจะพูดเรื่องอะไรล่ะจะพูดเรื่องพระธรรมจักรนี่แหละอันธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยแล้วไปสั่งสอนปัญจวัคคีย์ให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ไม่มีที่อื่นเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองเป็นครูผู้สอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายด้วยเสียงกล่าวขอนมัสการครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านด้วยความเคารพขอเจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกาผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะ ธรรมก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละพระธรรมคำสอนของพระเจ้าก็คือกายวาจาใจนี่ไม่ใช่ที่อื่นเห็นไหมล่ะกายนั่งโอดโผดเอ็ดเปียดเอ็ดไปเอ็ดปาดอยู่นี่นั่งทับอยู่นี่แหละนั่งทับพระนิพพานอยู่นี่แหละพระนิพพานมันมีอยู่ทั่วทุกตัวเราได้ที่เราไปสวดพระธรรมจักรพระธรรมจักรก็คือกายกับใจนี่แหละรูปธรรมก็กายก็คือธรรมะนามธรรมคือใจใจก็ธรรมะกายกับใจนี่คือรูปธรรมนามธรรมพระพุทธตรัสรู้ที่นี่พระธรรมคำสอนของพระเจ้าก้อนสกุลกายกว้างศอกยาววานาคืบนี่เขียนลงไปได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงมาก็เหลืออยู่กายวาจาใจที่นั่งอย่างนี้เองไม่มีอะไรบทความที่เราสวดไปในพระธรรมจักรก็เอานี่ไปสวด
สวดก็สวดเรื่องอะไรมรรคแปดนี่เท่าเองสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเนี่ยเสยยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิได้ยินไหมล่ะได้ไปสวดเรื่องอะไรสวดมรรคแปดมรรคแปดก็อยู่นี่นะกายวาจาใจเนี่ยศีลก็กายดีวาจาดีใจดีท่านี้เข้าใจไหมล่ะสมาธิก็เอากายมาปฏิบัติใจตั้งมั่นเป็นสมาธิเลยไม่มีอะไรปัญญาก็ใจรอบรู้ในกองสังขารก้อนสกุลกายนี่แหละเราก็มาหลงก้อนสกุลกายนี่แหละว่าเป็นเราเป็นของเราสัมมาทิฏฐิจึงแสดงว่าอะไรล่ะสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบเห็นถูกต้องที่เราว่าสัมมาทิฏฐิมารวมอยู่สัมมาทิฏฐินี่เป็นประธานแห่งมรรคมรรคทั้งเจ็ดก็มารวมอยู่ที่สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็เห็นชอบก็คือใจของเราเนี่ยแหละสัมมาสังกัปโปดำริออกจากกามจากก็ใจนี่แหละสัมมาวาจากับใจรวมลงมาอยู่ที่ใจอันเดียวนี่ท่านเรียกว่ามรรคสมังคีคือมรรคทั้งแปดก็มารวมเป็นใจอันเดียวได้ยินไหมไม่ใช่แบบมันจะมาสามัคคีกันได้ยังไงมรรคทั้งแปดก็มารวมอยู่ใจดวงเดียวนี่แหละสามัคคีรวมอยู่นี่ให้พากันเข้าใจอย่างนี้สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบความเห็นตรงเห็นอะไรเห็นอะไรที่สวดไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นอริยสัจสี่จำได้ไหมเห็นชอบเห็นถูกต้องเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่อริยสัจสี่คืออะไรสวดไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยอีดังทุกขังอริยสัจจันติเมนั่นได้ยินไหมล่ะทุกข์ไหม เราไม่เข้าใจความหมายว่าทุกข์ไหมมันทุกข์ยังไงอยู่ที่ไหนนี่แหละเห็นอริยสัจสี่รู้อริยสัจสี่ด้วยญาณสามก็ตัดสรู้ตามพระองค์ไปเท่านั้นเองไม่กลับมาเกิดอีกง่ายๆนี่เองทุกพระองค์หมายเอาอะไรที่สวดไปเมื่อกี้เนี่ยแหมมาสวดเล่นให้เฉยด้วยเนี่ยไหมอะไรนะชาติปิทุกขาเนี่ยแม้ความเกิดเนี่ยก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิตายก็เป็นทุกข์มีเท่านี้ถ้าดับอันนี้ได้ดับความเกิดความแก่ความตายได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์เข้าสู่พระนิพพานท่านเองจะมีดับได้ไหมล่ะดับได้ไหมอยากดับได้ไหมเมื่อยดับได้มันต้องมาพ
พิจารณาได้ยินได้ฟังแล้วก็พิจารณาด้วยความแยบคายนั่นนะจนให้มันเข้าใจอินตมยปัญญาสุตตมยปัญญาก็คือการได้ยินได้ฟังนี่เรียกว่าปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังอินตมยปัญญาได้ฟังแล้วก็นำเอาไปค้นคิดพิจารณาโดยแยบคายก็จะรู้แจ้งแทงตลอดในคำสอนของพระเจ้าเท่านั้นเองนี่ท่านสัมมาทิฏฐินี่ท่านหมายถึงเป็นประธานแห่งมรรคนะท่านหมายเอาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่เองทุกข์หมายถึงอะไรชาติปิทุกขาใช่ไหมชาลาปิทุกขามอและนำปิทุกขังสัมมาทิฏฐิส่วนมากเราก็ไปเห็นเกิดชาติแปลว่าเกิดได้ยินไหมแปลออกหรือยังชาติหรือชาติแปลว่าเกิดก็เป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ไหมตายเป็นทุกข์ไหมมันก็มีเท่านี้แหละในอริยสัจสี่นี่ทุกข์คืออริยสัจจริงทุกข์ท่านหมายเอาอะไรเกิดแก่ตายไม่ได้เอาเจ็บด้วยนะอันนี้พวกเราจะไปเห็นตั้งแต่เกิดตั้งแต่ทีแรกเห็นไหมเลยเห็นเด็กน้อยเกิดมาเคยเห็นไหมนั่นแหละเกิดมันก็แบ่งออกเป็นสองอย่างเกิดแบบปกปิดพ่อแม่หาความสุขกันเคยเห็นพ่อแม่หาความสุขกันไหมตอนแม่เป็นประจำเดือนนี่ก็เลยเอาน้ำกับดินไปผสมกันนี่เกิดอาศัยลมหายใจอาศัยความอบอุ่นในท้องแม่วิญญาณก็ลงมาปฏิสนธิในครรภ์นี่ก็เรียกว่าเกิดแบบปกปิดเคยเห็นไหมล่ะเคยรู้ไหมมันมองไม่เห็นหรอกผสมกันในครรภ์ของแม่นะมันทุกข์เกิดก็ทุกข์ดูที่ช่องแคบๆมดลูกของแม่ใช่ไหมล่ะกว้างไหมพอนอนอยู่สะดวกสบายไหมทุกข์ไหมล่ะไปนอนอยู่ห้องแคบๆนั่นนะโตมาช่องนั้นก็ขยายออกมันเบียดกันออกมานอนก็นอนด้านเดียวนอนลายเดียวนะยังพลิกตัวไม่เป็นนะเข้าใจไหมทุกข์หรือสุขนี่นี่เกิดภายในเกิดแบบปกปิดอยู่มาได้ก็เจริญเติบโตมาได้อาศัยอาหารแม่กินเข้าไปกินของร้อนเข้าไปก็ไปลวกหัวร้อนดิ้นตายอยู่ข้างในใช่ไหมเราไม่รู้หรอกมันไม่รู้กินของเผ็ดเค็มไปลวกลูกร้องอยู่นั่นแหละดิ้นตายอยู่นั่นแหละทุกข์ยากไหมล่ะนอนข้างเดียวเป็นทุกข์หรือเป็นสุขแก่มาก็9 เดือน8 เดือน9 เดือนก็คลอดออกมามันหนักมันอุ้มท้องมันนั่นอยากให้มันออกไปนั่งเบ่งอยู่จะเบ่งให้มันออกไหมล่ะมันไม่ออกไม่ถึงการเวลามันไม่ออกนะครบมันถึงออกนะนั่นแหละมันเป็นทุกข์อย่างนี้นอนด้านเดียวอยากออกมาดิ้นเพื่อมันยันท้องแม่ใครเคยมีลูกจะรู้สึกมันแก่ขึ้นมามันอยากออกมามันยันท้องเคยมีไหมล่ะดิ้นเนี่ยนั่นแหละมันทุกข์แรงแล้วมันอยากออกมาเมื่อเวลาออกมามันก็
ออกช่องแคบแคบแคบไหมแคบหรือกว้างฮะกระดูกเชิงกรานของแม่น่ะนีบมีดนี่มันก็ดันออกมาตอนมันออกมาธรรมชาติก็ทำให้มันโตนะอวัยวะของแม่ก็โตเหมือนกับของวัวของควายมันจะออกลูกนั่นแหละโตขึ้นธรรมชาติทำให้มันกว้างออกมาโตออกมาก็ดันออกจากช่องแคบๆเหมือนกับช้างดันออกจากช่องหินหน้าผาหน้าหินแคบๆเป็นช่องมันออกไม่หลมมันก็ดันออกมาทุกข์ยากขนาดไหนนี่ทุกข์ไหมเนี่ยดันออกจากช่องแคบของแม่พอจะออกมาได้ออกมาก็มาถูกอากาศใหม่ถูกลมใหม่ก็หายใจใหม่ร้อนมาถูกอากาศใหม่ร้อนอยู่ในท้องแม่มันอบอุ่นอยู่พอดีแล้วมาถูกอากาศข้างนอกมันก็ร้อนนะร้องอยู่นั่นแหละร้องแล้วกำมือด้วยนะเพื่อมายึดมั่นถือมั่นเอากายเป็นเราเป็นสมบัติของเราเป็นบ้านช่องห้องหอของเรามาร้องให้คนคางเพื่อจะมายึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้าเป็นเราเป็นห้องของเราเนี่ยนี่ทุกข์เกิดแบบบุกปกปิดได้ยินไหมคือเกิดอยู่ในท้องที่รอดออกมานี่เป็นเกิดแบบเปิดเผยได้ยินไหมนี่นั่งอยู่นี่แหละเกิดแบบเปิดเผยแล้วเนี่ยมาเจริญพอเกิดมาก็แก่ทันทีนะเกิดนานเท่าไรแล้ววันนั้นชั่วโมงนึงแล้วอันนั้นแก่ไปแล้วนะแก่ชั่วโมงแก่วันแก่เดือนแก่ปีไป จนถึงป่านนี้เขาเรียกว่ายายโกรธเขาใช่ไหมแหมอีอันนี้ว่างั้นนะกูยังไม่เท่าพอจะเรียกว่ากูไอ้คนกูอยู่ไหนมึงวะเนี่ยใส่หัวมันทั้งบ่ายเนี่ยกูยังไม่เท่ากันนะนี่แก่ด้วยกันใช่ไหมล่ะความรู้สึกของเรานั่นแหละมันเป็นอย่างนี่แก่วันเดือนปีนี่แก่แบบปกปิดแก่ก็แบบแก่แบบปกปิดไม่ให้เรามองเห็นว่าเราแก่มันจะเป็นทุกข์หลายแก่แบบเปิดเผยก็นั่นแหละเท่านั้นปีเท่านี้ปีตาฝ้าตาฟางหัวงอกหลังค่อมหลังงอลุกก็ต้องเอาก้นเอาตูดยกขึ้นก่อนได้ไหมนะอยู่บ้านก็เหมือนกันเอา4 ขาไปเลยขาหน้าขาหลังค้ำขึ้นก็ยึกยักเคยเห็นไหมผู้เฒ่าลุกก็จะลุกได้นี่แม่เราก็คิดเราก็คงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแก่เหมือนเขาถ้าไม่ตายก่อนก็คงคานไป4 ขาลุกก็เอาตูดขึ้นก่อนยึกยักทุกไหมเนี่ยหัวงอกหลังค่อมหลังงอนี่แก่แบบเปิดเผยตายทีนี้ตายก็ตายแบบปกปิดตายจากทารกมาเป็นเด็กเล็กเด็กโตวัยรุ่นหนุ่มสาวขึ้นมาตายแบบปกปิดตายแบบเปิดเผยทำยังไงแบบเปิดเผยเคยเห็นคนตายไหมทำไมถึงว่าตายโอ้ยลมหายใจไม่เข้าท้องก็ตายนะแบบเปิดเผยจะมานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะที่นั่งอยู่ในนี่ก็เพราะลมหายใจไปปรุงแต่งธาตุขันธ์ให้อยู่ได้เฉยนี่ตายแบบเปิดเผยเขาก็ไปเข้าโรงไปเผาเขาเปลี่ยนชื่อเรียกว่าผีแต่ก่อนเรียกว่าคนใช่ไหมล่ะก็นี่ที่พระองค์พาสวดอยู่นั้นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นถูกต้องเห็นว่าเกิดเห็นหรือยังแก่ตายหรือยังอ้าว
อันนี้พระองค์ไม่ได้หมายถึงอันนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆพระองค์ยกตัวอย่างให้ฟัง ชาติปีทุกขาชาลาปีทุกขามอและนำปีทุกขังท่านไม่หมายเอาอดีตพวกนี้เกิดมาแต่อดีตแล้วเข้าใจไหมอดีตคือยังไงฮะอดีตคือยังไงแม้พวกนี้ไม่รู้จักอดีตแล้วเนี่ยฮะมันเกิดมาแล้วผ่านมาแล้วเป็นอดีตแล้วเข้าใจไหมไม่ได้ถือเอาอันนี้ถือเอาปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมคือรูปธรรมนามธรรมนั่งอยู่นี่แหละมันเกิดนี่แหละสัมมาทิฏฐิชาติปีทุกขาปัญญาอันนี้พระองค์ให้รู้เท่าเอาทันขันธ์ห้าปัจจุบันเข้าใจไหมนี่นั่งอยู่นี่แหละนี่แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ไม่มีเก็บนะเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์พระองค์ให้หมายเอาอันอดีตไม่เอาปัจจุบันธรรมเข้าใจไหมปัจจุบันธรรมคือรูปธรรมนามธรรมนั่งอยู่นี่มันเกิดยังไงทีเนี่ยไม่ได้หมายเอาอันนั้นนะที่ท่านตรัสรู้กับสัตสรู้ตรงนี้มันเกิดยังไงนั่งอยู่เฉยๆเกิดไหมเดี๋ยวนี้ฮะเกิดยังไงไม่ได้หมายอันนั้นอะไรคือขันธ์ห้ารูปธรรมมีใช่รูปธรรมไหมเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจสงเคราะห์เรียกว่ารูปภายในนี่แหละขันธ์ห้าได้ยินไหมรู้จักรูปไหมรูปธรรมนี่แหละธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศเรียกว่ารูปธรรมวิญญาณเรียกว่านามธรรมรูปธรรมนามธรรมก็คือตัวเรานั่งอยู่นี่เองเกิดขึ้นชาติปีทุกขาเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งก็ถีติเกิดขึ้นอุปาทะมันเกิดขึ้นเพราะว่ากายภายในไปกระทบกับรูปภายนอกรูปภายนอกคืออะไรรูปที่ตามองเห็นเสียงอะไรอีกกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมคือรูปภายนอกได้ยินไหมนี่ชาติปีทุกขาชาติคือความเกิดตัวนี้ชาติปีทุกขากระทบกันอายตนะภายนอกภายในคือกายภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจสงเคราะห์เรียกว่ารูปภายในหรือกายในไปกระทบกับรูปภายนอกรูปภายนอกคืออะไรบ้างขอโทษนะถ้าไม่ดีวันนี้รูปภายนอกคืออะไรรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรวมกันสงเคราะห์รวมกันเข้าเรียกว่ารูปภายนอกหรืออายตนะภายนอกอายตนะภายในกระทบกันเรียกว่าอุปาทะเหมือนเขาเอามือตบกันนี่กระทบกันอย่างนี้ดังขึ้นดับไหมดับไปนี่ถีติตั้งอยู่ขณะเดียวนิดเดียวเท่านั้นเป็นอดีตไปแล้วนิโรธะดับไปแล้วหมายถึงอันนี้เกิดแก่ตาย
นี่แหละพระองค์หมายถึงอันนี้ไม่ใช่เกิดเป็นเด็กน้อยรอดท้องแม่มาได้ยินไหมอันนั้นมันคนละเรื่องมันเป็นอดีตพระองค์ให้เอาปัจจุบันความตายในอนาคตต้องไม่เกี่ยวกันอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาให้เอาปัจจุบันเข้าใจไหมปัจจุบันธรรมอยู่ให้เห็นปัจจุบันธรรมอยู่เท่านั้นก็พอแล้วนั่นปัจจุบันธรรมรูปธรรมนามธรรมมันทำงานอยู่นี่ตาเห็นรูปก็มันไปบอกใจวิญญาณคือใจวิญญาณทั้งหกสงเคราะห์รวมเข้าเป็นใจกายกับใจรูปธรรมคือกายได้ยินได้ยังนามธรรมคือมันอาศัยกันอันนี้เปิดประตูรับเข้ามาก็ไม่บอกใจใจก็ออกรับอารมณ์เท่านั้นเสวยอารมณ์ก็เวทนาถ้าใจเสวยอารมณ์จำอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสที่มากระทบได้ก็เรียกว่าสัญญาเท่านี้แล้วก็อารมณ์สัญญาไปประกอบจิตมันเป็นความว่างความรู้อยู่เฉยๆอารมณ์ไปประกอบจิตเหมือนเขาเอาน้ำสีแดงๆไปผสมน้ำเฮลูบอยไปผสมลงในน้ำก็เปลี่ยนไหมใจเราก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์นี่อารมณ์คือน้ำแดงนั่นแหละสมมติเนี่ยอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสไปบอกไปกระทบรูปสวยไม่สวยมันก็จิตก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์ก็เรียกว่าสังขารวิญญาณรู้แล้วก็ดับนี่แหละกายกับใจรูปธรรมนามธรรมอิงอาศัยกันเกิดแล้วดับทุกข์ไหมเกิดดับมันทุกข์หรือสุขเห็นของสวยๆไม่ให้มันดับได้ไหมเห็นของเหม็นๆเน่าๆไม่ให้มันดับได้ไหมทำไมไม่ได้มันเป็นอนัตตามันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังมันเกิดมันดับนี่นะไม่เป็นไรหรอกอดพอได้ดูมันเป็นทุกขังทุกเพราะอะไรเพราะมันทนอยู่ไม่ได้เกิดแล้วดับสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับนั่นพระองค์ถามปัญจวัคคีย์สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาแม่เข้าใจอยู่นั่นเนี่ย สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นเป็นเราไหมไม่เป็นเราจะเป็นเราได้ยังไงมันเป็นอนัตตาใช่ไหมล่ะ นี่แหละ อีดังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวนั้นที่เราสวดไปเมื่อกี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั่นชาติปีทุกขาเนี่ยแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ได้ยินได้ยังทุกข์เพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยงเกิดแล้วมันดับไม่ให้มันดับได้ไหมนี่เรียกว่ามันทุกข์บอกได้ไหมไม่ให้มันดับ ไม่ได้มันเป็นอนัตตานี่พ่อนึกออกหรือยังนี่แหละทุกข์นี่ชาติปีทุกขาชราปีทุกขามอและนำปีทุกขังนี่มันเกิดนี่เข้าใจไหมล่ะเกิดแล้วก็แก่ไหมล่ะแก่แล้วตายไหมก็มันดับเท่านั้นนี่สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับเนี่ยเข้าใจแล้วนะทุกข์เห็นทุกข์หรือยังเห็นทุกข์หรือยังเห็นมันทุกข์ไหมไม่ใช่ปวดหัวเจ็บท้องนะมันเกิดดับขันธ์ห้ามันทำงาน
กายกับใจทำงานร่วมกันอัญญมัญญปัจจัยเหตุปัจจัยอิงอาศัยกันเกิดแล้วก็ดับเท่านี้นึกออกไหมล่ะนึกออกไหมนี่แหละสัมมาทิฏฐิเห็นเกิดเห็นแก่เห็นตายทุกข์คืออริยสัจจริงนี่สัจจะตัวที่หนึ่งสัจจญาณเกิดแล้วดับไหมวันหนึ่งนี่นะขันธ์ห้ามันเกิดขันธ์ห้ามันเกิดนั่งอยู่นี่นะท่านให้เอาปัจจุบันนี่เข้าใจไหมล่ะหูกระทบกับเสียงนี่เสียงก็คือรูปภายนอกหูก็รูปภายในพอได้ยินปั๊บก็เกิดนี่แหละชาติเกิดแล้วก็แก่ทันทีแล้วก็ดับไปอุปาทะทีตินิโรธะวันหนึ่งขันธ์ห้าเกิดอย่างนี้รู้จักขันธ์ห้าเกิดได้ยังเพราะมันเกิดหลอดท้องแม่มาได้เข้าใจไหมเกิดแล้วตั้งอยู่ดับไปอยู่นี่แหละทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกันบรรลุญาณตัวที่สองญาณตัวที่แรกเป็นจิตจญาณก็สัจจญาณสัจจะคือความจริงคือยังไงคือเกิดแล้วต้องดับไหมเกิดไม่มีดับนี่ไหมสิ่งใดในโลกนี่เกิดขึ้นต้องตายเกิดขึ้นต้องดับต้นไม้ภูเขาโลกาอาการมันไม่รู้ว่ามันจะนานหรือไม่นานเท่านั้นเองเกิดแล้วต้องดับใช่ไหมอะไรเกิดไม่ดับมีไหมหมาไม่ตายเนี่ยหมาว้ย เกิดขึ้นก็ดับไปนี่แหละทุกข์คืออริยสัจจริงอริยสัจจริงคือสัจจะคือความจริงนี่แหละความจริงเห็นขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่นี่คือทุกข์เข้าใจไหมล่ะทุกข์คืออริยสัจจริงรู้ขันธ์ห้าด้วยอริยสี่รู้อริยสัจสี่ด้วยญาณสามเนี่ยไปพระนิพพานนั่นแหละบาทสัจจะคือความจริงเกิดแล้วดับนี่คือทุกข์สัจจะคือความจริงอริยสัจจริงที่นี่ก็เป็นสิ่งเป็นจิตที่ควรกำหนดรู้ให้กำหนดรู้กำหนดดูเข้าใจไหมกำหนดดูทุกเนี่ยอะไรทุกกำหนดดูว่าเราทุกข์ไหมอะไรคือขันธ์ห้าเนี่ยเข้าใจไหมขันธ์ห้าคืออะไรท่านให้กำหนดรู้ขันธ์ห้ามาจากไหนมาจากไหนนั่งอยู่เนี่ยมาจากไหนโอ้ยมาจากพ่อแม่นอนด้วยกันนั่นแหละใช่ไหมเอาดินกับน้ำมาคนใส่กันอาศัยลมและไฟธาตุลมธาตุไฟในท้องแม่นี่ต้องกำหนดดูอยู่อย่างนี้ธาตุดินธาตุน้ำมาผสมกันคนใส่กันกองเข้าไปเป็นก้อนกัลละกัมพุชะปัญจสาขาหัวหนึ่งแขนสองขาสองปัญจสาขาเข้าใจไหมแยกออกเป็นห้าส่วนหัวหนึ่งแขนสองเป็นเท่าไหร่แล้วแสดงไม่ฟังเลยไม่ฟังไม่เทศต่อเลยขาอีกเป็นนี่อยู่ในท้องก็มีมาตั้งแต่ในท้องปัญจสาขาเจริญเติบโตมาน้ำมีเจ้าของไหมน้ำประจำเดือนมันออกมาจากแม่มีเจ้าของไหมธาตุดินน้ำอสุจิของพ่อมีเจ้าของไหมมีตัวมีตนสัตว์บุคคลไหมนี่ต้องไล่มาจากนี้ที่จะไม่หลงขันธ์ห้าที่มันมาทุกข์อยู่นี่เขาก็หลงไม่ยึดมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยเองเราไม่รู้เท่าสังขาร
สังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ6 อันเข้าใจหรือยังมาประชุมกันในครรภ์ของแม่แล้วคลอดออกมาเกิดแบบเปิดเผยนั่นได้ยินไหมล่ะพอเกิดออกมาเนี่ยตาหูจมูกลิ้นมันมาติดออกมาด้วยใช่ไหมนี่แหละเขาว่าสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งกันขึ้นอะไรมาผสมปรุงแต่งกันขึ้นไม่เข้าใจฮะดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเรียกว่าก้อนสกลกายรู้จักก้อนสกลไหมสกลมีเจ้าของไหมล่ะทำไมเรียกว่าเราล่ะฮะโอ้ยพวกนี้มันไม่พิจารณาดูเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้นั่นนะขันธ์ 5เป็นเราจริงไหมเนี่ยนี่กองสังขารนี่รูปธรรมนามธรรมเนี่ยสังขารได้แก่รูปธรรมนามธรรมร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนั่งอยู่เนี่ยเข้าใจไหมล่ะเรียกว่าสังขารรู้จักสังขารหรือยัง เอาสังขารคืออะไรแหมฮะคือรูปธรรมนามธรรมนั่งอยู่นี่กายเนี่ยเขาเรียกว่ารูปธรรมใจเขาเรียกว่านามธรรมสังขารทั้งหลายนั่นได้แก่ร่างกายเข้าใจไหมจิตใจรูปธรรมนามธรรมหรือขันธ์ 5ทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าสังขารมีเจ้าของไหมล่ะโอ้ยใครเลยนั่งอยู่นี่พีเดียนี่ต้องเริ่มมาศึกษาสังขารให้เข้าใจผู้จะละสังขารได้ต้องมาเข้าใจนี่ละท่านเอาปัจจุบันคือกายกับใจนั่งอยู่ปัจจุบันธรรมใช่ไหมล่ะกายกับใจนี่คือปัจจุบันเห็นปัจจุบันมันเกิดเปลี่ยนจากชื่อสังขารมาเรียกว่าขันธ์ 5ได้ไหมอันเดียวกันไหมดินน้ำลมไฟอากาศก็เรียกว่ากายในหรือเรียกว่ารูปธรรมวิญญาณอาศัยนี้ก็เรียกว่านามธรรมรูปธรรมนามธรรมก็มาสมมุติว่ากายกับใจมาสมมุติว่าขันธ์ 5ขันธ์ 5มีจริงไหมล่ะโอ้ยเขาสมมติว่ากายกับใจนี่ว่าขันธ์ 5เฉยๆสมมติว่าเรามีจริงไหมล่ะนี่แหละท่านให้กำหนดรู้อย่างนี้เมื่อมันเกิดเนี่ยอุปาทะมันกระทบกับรูปภายนอกมันก็ไปบอกใจเท่านี้กายกับใจแล้วก็มาหลงว่ากายกับใจคือเราเนี่ยมันมีเราไหมล่ะอยู่ในนั้นนี่ท่านให้กำหนดรู้อยู่อย่างนี้เพื่ออะไรกายมีจริงไหมใจมีจริงไหมเป็นธรรมชาติเขาเรียกว่าขันธ์ 5ขันธ์ 5มีจริงไหมกายกับใจเขามาสมมติว่าเราว่าเขามีจริงไหมเนี่ยมันก็เข้าใจท่านจึงให้กำหนดรู้เพื่อไม่ให้ไปหลงอวิชชาหลงว่าขันธ์ 5เป็นเราหลงเราเป็นขันธ์ 5ถ้าไปหลงอย่างนี้ก็เรียกว่าสมุทัยเข้าใจไหมสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ถ้าเราเห็นถ้ามีเราก็เกิดความโลภเห็นลูกสวยๆก็โอ้ยตั้งแต่เป็นสาวทำไมไม่เจอโน่นใช่ไหมล่ะจะตามไปจีบเอาใช่ไหมล่ะตั้งแต่เป็นหนุ่มเราจะไม่เห็นหญิงคนนี้น่ะมันสวยอัศจรรย์จริงๆนั่นแหละมันเกิดแล้วก็ดับเท่านั้นเองเข้าใจไหมล่ะถ้าใครไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ 5เป็นเราเป็นของเรา
ก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ปัญญาวิมุตตินั่นเนี่ยดับขันธ์ห้าได้เข้าสู่พระนิพพานนั่นเลยไม่มีใครกล้าเทศหรอก เนี่ยสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ใจไปตั้งสมมติว่าขันธ์ห้าสมมติว่าเราของเราตั้งสังขารนี่แหละกองสังขารก้อนนี้แหละเข้าใจไหมล่ะรู้จักสังขารไหมมีเจ้าของไหมแยกออกเป็นกายกับใจดินน้ำลมไฟก็สมมติว่ากายวิญญาณก็สมมติว่าใจกายกับใจนี่สมมติว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีจริงไหมโอ้ยก็สมมติเฉยๆเนาะเข้าใจถ้าใครมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยนี่อวิชชาหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเองเห็นผิดเป็นเราไหมล่ะเป็นเราไหมล่ะเป็นของเราไหมล่ะเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้เท่านั้นเองมันจะไปยากอะไรก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ถ้ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราตาเห็นรูปก็เรียกว่าเราเห็นก็จะเกิดผัสสะรูปภายนอกภายในกระทบกันวิญญาณรู้ขึ้นเรียกว่าผัสสะผัสสะเกิดสำคัญตนหลงว่าเรามีอยู่ในนี้เข้าใจไหมล่ะตัวเราจึงไปปรุงแต่งผัสสะให้เกิดเวทนาขึ้นสุขเวทนาก็ความโลภเกิดขึ้นได้ยินไหมทุกขเวทนาก็ถ้าเห็นของเน่าของเหม็นล่ะไม่พอใจทุกข์หรือทุกข์เนี่ยทุกขเวทนาเกิดขึ้นถ้าเห็นเฉยๆไม่พิจารณารู้เท่าทันก็อวิชชาตามนอนผู้ใดมาเพิ่มราคะนุสัยราคะนุสัยคือราคะตัณหาคือความยินดีปฏิฆานุสัยคือความไม่พอใจคือโกรธอวิชชานุสัยคือความรู้ไม่จริงออกจากใจได้ใจของเราก็หลุดพ้นจากความโลภได้ยินไหมความโกรธความหลงก็เข้าสู่พระนิพพานนี่แหละทุกข์คืออริยสัจจริงเนี่ยญาณที่แรกรู้ขันธ์ห้า ด้วยอริยสัจสี่นี่ทุกข์นี่สมุทัยนี่เป็นสมุทัยนี่คือความโง่ความหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรานี่สมุทัยใจมาตั้งเขามาตั้งสมมติว่าขันธ์ห้าตั้งชื่อว่าตัวตนเราเขาตั้งมาตั้งแต่เป็นสัญญาในอดีตคนในอดีตตั้งชื่อขึ้นมาได้ยินไหมขันธ์ห้ามีจริงไหมล่ะสัตว์บุคคลตัวเราเขามีจริงไหมเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้ง่ายไหมล่ะขันธ์ห้าเกิดวันละ100 ครั้งไม่มีใครยินดียินร้ายจะเกิดความโลภไหมเกิดความโกรธไหมหลงไหมหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราไหมมันก็หมดเท่านี้ทุกข์เนี่ยสมุทัยนิโรธก็อยู่นี่เองนิโรธก็รู้แจ้งซึ่งอะไรรู้แจ้งซึ่งอะไรรู้แจ้งซึ่งกองสังขารรู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้าเนี่ยได้ยินไหมล่ะรู้แจ้งหรือยังขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะเราเป็นขันธ์ห้าไหมนี่เขาว่ารู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้าสัตว์บุคคลตัวตนมีไหมในขันธ์ห้านี่แหละนิโรธแปลว่ารู้แจ้งแล้วก็ละสมุทัยได้ละความยึดมั่นถือมั่นออกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราขันธ์ห้ามันเกิดดับเองอยู่อย่างนี้เนี่ยนิโรธมรรคคือสัมมาทิฏฐิรวมอยู่สัมมาทิฏฐิตัวเดียวมารู้แจ้งซึ่งก้อนสกลกายนี่ว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลก็
เรียกว่านิโรธรู้แจ้งเมื่อรู้แจ้งแล้วก็ทำไมมันก็ดับทุกข์ได้ไม่มาเกิดอีกจะมาเกิดอะไรดินน้ำลมไฟอยู่เนี่ยเอามาอย่างไหนมันมีเจ้าของไหมเป็นของเราไหมไม่เป็นจะมาเกิดอะไรอีกนี่มันเป็นอนัตตามันเป็นธรรมชาติแล้วก็วางออกได้นะดับขันธ์ห้าได้ดับได้หรือยังขันธ์ห้าเป็นเราไหมไม่เป็นก็ดับได้เด้อแต่ก่อนเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเนี่ยขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะแหมเก่งถึงขนาดนี้เหรอมันก็เป็นพระอรหันต์วันนี้เราทำมาก่อนแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาบอกพวกเราทำต่อนะวิปัสสนาญาณยกจิตขึ้นมา สู่ขันธ์ห้าเนี่ยญาณแปลว่าปัญญาวิปัสสนาแปลรู้แจ้งเอาปัญญามารู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้านี่เองเข้าใจไหมขันธ์ห้ามาจากไหนมาจากสังขารต้องไล่ไม้มันถูกนะดินน้ำลมไฟนี่เขาเรียกว่าสังขารดินน้ำลมไฟอากาศเขามาตั้งชื่อว่ากายรูปธรรมวิญญาณคือนามธรรมนี่ขันธ์ห้ามาจากรูปธรรมนามธรรมขันธ์ห้าไม่มีนะเขามาตั้งสมมุติว่าขันธ์ห้าเฉยๆรู้จักสมมุติไหมล่ะผีบ้ามาหลงว่าสมมุติเป็นเราเนี่ยเขาว่าผีบ้าแล้วนั่นไงเข้าใจไหมหายเป็นบ้าหรือยังเนี่ยนั่งใกล้ๆผีบ้าโกรธไหมล่ะโกรธไหมเนี่ยผีบ้าตัวเนี่ยว่าจะโกรธยังไงผีบ้าต้องหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราใช่ไหมขันธ์ห้ามีไหมเรามีไหมโอ้ยมันก็เข้าพระนิพพานเลยจะมาถืออะไรเข้าใจไหมล่ะนิพพานดิบนั่นเนี่ยละสังขารได้ละขันธ์ห้าได้ก็เข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเองนี่ที่พระองค์แสดงชาติปีทุกขาสัมมาทิฏฐิคือเห็นอริยสัจสี่ทุกข์ก็อยู่นี่เองเข้าใจไหมสมุทัยก็มาหลงขันธ์ห้าเป็นเราเป็นขันธ์ห้าว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้านั่นแหละคือสมุทัยเข้าใจไหมไม่ยึดว่าเป็นเราไหมล่ะเป็นของเราไหมล่ะถ้าละอุปทานขันธ์ห้าได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ก็เข้าสู่พระนิพพานก็เรียกว่านิโรธนี่ไกลไหมล่ะอริยสัจสี่นั่งอยู่นี่แหละเราสงสารเมตตานะอย่างมาร้องบอกพระนิพพานมีจริงๆนะลูกเนี่ยนะหลวงตาไปเห็นแล้วเนื้อเนี่ยเห็นยังไงดับขันธ์ห้าได้เข้าใจไหมละสังขารได้พระองค์ก็ละสังขารได้ตั้งแต่เท่าไหร่อายุ35ปีท่านตายไหมไม่ตายสังขารก็สังขารคนเป็นนั่งอยู่นี่เข้าใจไหมขันธ์ห้ากับขันธ์ห้าคนเป็นเนี่ยสังขารกับขันธ์ห้าอันเดียวกันไหมล่ะอันเดียวกันไหมแหมฟังแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยโอปานิโกแล้วบอกไม่เอาขันธ์ห้ากับสังขารอันเดียวกันไหมอันเดียวกันนี่ละขันธ์ห้าได้ก็ละสังขารได้ก็เข้าสู่พระนิพพานพระองค์ได้ละตั้งแต่เรียกว่า นิพพานดิบคือเสวยอารมณ์พระนิพพานอยู่ตั้งแต่ยังไม่ตายได้ยินไหมสะอุปัฏเถสะนิพพานนิพพานดิบนิพพานตั้งแต่เป็นคนอยู่ยังไม่ตายอนุปาทิเสสนิพพานคือตายแล้วจึงเป็นนิพพานสุขใบสู่พระนิพพานเรียกอนุปาทิเสสนิพพานแหมมาฟังเทศนานๆมันไม่รู้จักนิพพานเลยพวกนี้
ฮะดับขันธ์ห้าได้ก็ก็เห็นพระนิพพานท่านเห็นไหมฮะมิทิพนิพพานก็มีอยู่ทั่วทุกตัวเรามีทุกคนไหมมีแต่เราไม่รู้จักพระนิพพานเนี่ยใช่ไหมล่ะหลวงตารู้เนี่ยถึงมาบอกงงไหมงงง่ายไหมสงสัยไหมผู้ใดมาละสังขารได้ก็เข้าสู่พระนิพพานสังขารนี่สังขารก็คนนั่งอยู่นี่เข้าใจไหมล่ะวิญญาณก็นั่งอยู่นี่กายก็นั่งอยู่นี่แหละละขันธ์ห้าได้ก็อันเดียวกันเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ละสมุทัยได้ก็เรียกว่านิโรธท่านมันรู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้านิโรธว่ารู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้ารู้แจ้งซึ่งก้อนสกุลกายรู้แจ้งซึ่งสังขารเข้าใจแหมบันทึกเอาไว้ไปเปิดฟังอีกนะทำทุกวันพิจารณาทุกวันจงพิจารณาดูอย่างนี้อย่างนี้มีเราไหมล่ะขันธ์ห้าเป็นเราไหมเราเป็นขันธ์ห้าไหมพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันเถิดเราก็จะเกิดญาณทัศนะญาณแปลว่าปัญญาแปลว่าความรู้ทัศนะแปลว่าเห็นจะเกิดญาณทัศนะขึ้นมานี่รู้เห็นแล้วก็เกิดอีกอันหนึ่งยะถาภูตายานทัศนะยะถาแปลว่าตามเป็นจริงก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่ากายสัตว์แต่ว่าดินน้ำลมไฟอากาศมาประชุมกันเขาตั้งชื่อว่าอะไรว่าสมมุติว่ากายจริงๆมีไหมถ้ามันมีถามมันดูมึงเป็นกายไหมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยฮะมันพูดไหมแล้วก็ใจก็สัตว์แต่ว่าใจรู้เห็นตามความเป็นจริงเมื่อกายนำเอาอารมณ์ไปกระทบจิตก็เสวยอารมณ์เฉยๆนามสี่คืออารมณ์ของจิตใจก็ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลขันธ์ห้ามีตัวตนสัตว์บุคคลไหมทีนี้เราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้ง่ายไหมล่ะสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบก็เกิดขึ้นมาเห็นอริยสัจสี่ทุกข์คืออะไรขันธ์ห้าเกิดดับได้ยินไหมล่ะสมุทัยก็มาหลงมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะขันธ์ห้ามีจริงไหมนิโรธก็ละสมุทัยได้ขันธ์ห้าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนไม่มีแล้วก็ละสมมุติได้ใจไปตั้งสมมุติขึ้นมาเฉยๆจึงเรียกสมุทัยสมุติแปลว่าสมมุติใครไปตั้งสมมุติขึ้นมาใจได้ยินไหมล่ะคนตั้งแต่อดีตเขาสมมุติตั้งชื่อว่าขันธ์ห้าตั้งชื่อว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขานี่คือสัญญาโลกอดีตคนในอดีตตั้งสมมุติขึ้นมา สัญญาโลกก็ดับออกจากใจนี่สมุทัยก็ดับลงไปเขาสมมุติเฉยๆคนเด็กชาติเก่าปางก่อนเขาตั้งชื่อสมมติว่าขันธ์ห้าว่าเราว่าเขาเข้าใจไหมเป็นสัญญาแห่งความจำได้ในอดีตอันนี้ให้เรียกว่าขันธ์ห้าเนอะอดีตเขาพาเรียกพวกพี่บ้าก็ไปหลงอดีตพระองค์ไม่ให้เอาอดีตเมื่อกี้พูดเข้าใจไหมล่ะท่านให้เอาปัจจุบันเนี่ยมันเกิดดับเนี่ยนี่ไม่มีอะไรสัมมาทิฏฐิที่เราสวดอยู่พระองค์ตรัสรู้ตรงนี้ตาเห็นรูปขันธ์ห้าก็เกิดพบหนึ่งมันก็ไปบอกใจกายกับใจอิงอาศัยกันเกิดใจก็ออกมารับอารมณ์
คนโง่ก็ปล่อยให้ผัสสะเกิดหลงว่าเรามีอยู่ในผัสสะหลงว่าใจมีอยู่ใจก็เสวยอารมณ์ก็เรียกว่าอารมณ์ก็คือเวทนาเท่านั้นสัญญาจำสัญญาเก่าที่เขาจำได้ว่าขันธ์ห้าว่าเราว่าตัวตนมีจริงๆอันนั้นเป็นอดีตเขาตั้งเขามาไม่ใช่ในอดีตแล้วเขาอย่างนั้นจำสัญญาไว้แล้วก็เอาอารมณ์สัญญาเนี่ยไปประกอบจิตจิตก็นั่นชื่อว่าเจตสิกคืออารมณ์ที่ไปประกอบจิตใหม่เรียกว่าเจตสิกหรือเรียกว่าสังขารจิตแล้วไปบอกวิญญาณวิญญาณก็รู้ให้เก็บอารมณ์เอาไว้ที่ใจแล้วก็เข้าภวังค์เท่านี้ไม่มีอะไรวันหนึ่งตาเห็นรูปกี่ครั้งเฮ้ยนี่แหละขันธ์ห้าตาก็คือรูปธรรมวิญญาณตาก็คือรูปธรรมนามอิงอาศัยกันเกิดแล้วก็ดับอยู่นี่ขันธ์ห้าเกิดพบแล้วพบแล้วพบที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็เกิดใช่ไหมอยู่อย่างนี้เราจึงเป็นทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วแต่อะไรจะเกิดเข้าใจไหมมีเราไหมอะไรอย่างนั้นไม่มีเราอย่างนั้นแล้วจะทุกข์ไหมถ้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็เกิดทุกข์ขึ้นมาคือสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ถ้ารู้ว่าไม่มีตัวตนท่านบุคคลอย่างนั้นเกิดแล้วก็ดับเท่านี้แล้วก็วางไปมันเกิด1,000 ครั้งก็ช่างหัวมันขันธ์ห้าไม่มีใครไปอุปทานว่าเป็นเราเป็นของเราจะเกิดทุกข์ไหมก็ดับทุกข์ได้เท่านี้ดับทุกข์ได้จะไปไหนนี่เข้าสู่พระนิพพานนี่สังขารหรือขันธ์ห้านี่แหละเป็นตัวทุกข์เข้าใจไหมผู้ใดไม่รู้เท่าสังขารรู้ไม่เท่าสังขารคือยังไงคือหลงว่าสังขารเป็นตัวเป็นตนเป็นเรานี่คือรู้ไม่เท่าก็เกิดทุกข์เข้าใจไหมล่ะผู้ใดรู้เท่าสังขารก็เป็นนิโรธรู้ว่ามันมีมันเกิดก็ดับไม่มีตัวตนแท้บุคคลแล้วนี่ก็รู้เท่าสังขารคือยอดแห่งวิชาก็เรียกว่านิโรธดับทุกข์ได้ ก็เข้าสู่พระนิพพานง่ายไหมง่ายแต่ไม่ไปโอ้ยพูดให้หลวงตาขำตั้งแต่หลวงตาก็ใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะอะไรเป็นห่วงเมียเข้าใจไหมนอกจากเมียเป็นอันที่แรกเลยนะผู้หญิงก็เป็นห่วงผัวเท่านั้นสามีเท่านั้นนอกจากนั้นลองมาคือลูกนั่นนะห่วงบุตรภรรยาสุดท้ายก็ทรัพย์สมบัติไม่กล้าไปเสียดายหามาได้มากๆแล้วจะหนีไปทำไมไปนิพพานเข้าใจไหมจึงไม่กล้าตายพระองค์จึงว่าบ่วงที่ถูกหย่อนแต่แก้ได้ยากเดี๋ยวนี้มาได้อย่างหย่อนบ่วงมาสามีหย่อนมาภรรยาหย่อนมาบุตรหย่อนมาสักหน่อยก็ชักกลับคืนไปบ้านอยู่ต่อใช่ไหมหรือไม่ไปจะไปอยู่ไหนนี่แหละมันไปไม่ได้ไงบ่วงที่ผูกหย่อนแต่แก้ได้ยากคือบุตรสามีหรือภรรยาและทรัพย์สมบัติตอนนี้หลวงตาเนี่ยเขียนหนังสือสั่งไว้เลยพ่อเตะขาดแล้วบ่วง3 บ่วงเมียกับลูกทรัพย์สมบัติเตะขาดแล้วถ้าจิตไม่สงบไม่กลับคืนมาขอนแก่นอีกตายดาบหน้านั่นกล้าหาญเด็ดเดี่ยวถึงขนาดนั้นไม่กลับคืนมาเหยียบให้คนนุ่งผ้าลายให้หมาเห่าอ้อมบ้านอีกน่าอาย
ใช่ไหมเดินไปหมาก็เห่าเนี่ยเห็นผ้าลายๆนี่เนี่ยหมาเห่าดีผ้าลายตัวนี้ ยิ่งคนทางสกลนครนุ่งผ้าลายไม่นุ่งผ้ามันก็เห่านะพวกนี้มันกินหมาเหงื่อไหลออกหมาก็ได้กลิ่นของหมามันก็เลยโอ้นั่นน่ะมันก็เลยคิดว่าเป็นหมามันก็เลยเห่า เออนี่แหละนุ่งผ้าลายก็หมาเห่านี่แหละชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขังไม่ใช่เกิดตั้งแต่รอดท้องแม่มาอันนั้นเป็นอดีตแล้วเข้าใจไหมมาถือเอาปัจจุบันธรรมนี่นะพระองค์บอกเราก็ไปปัจจุบันธรรมมันคืออะไรอดีตไม่เอานะอนาคตไม่เอาให้เอาปัจจุบันอยู่เท่านี้เนี่ยปัจจุบันธรรมคือรูปธรรมนามธรรมนั่งอยู่เนี่ยมันเกิดขันธ์ห้าเข้าใจไหมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาพระยาโกณฑัญญะก็จับทางได้แค่นี้ที่พระองค์แสดงพระธรรมจักรที่เราสวดไปยังจิงกิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันตินี่เพิ่นสวดไปแปลว่าอะไรล่ะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดาอะไรคือสิ่งธรรมชาติตาก็คือธรรมชาติอันหนึ่งกระทบกับรูปเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไหมล่ะดับไปเป็นธรรมดาหูกับเสียงกระทบกันเกิดขึ้นอุปาทะถีติตั้งอยู่นิดเดียวนิโรธะก็ดับไปนี่แหละสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายดับไหมดับไปเป็นธรรมดาก็ดวงตาเห็นธรรมดาบรรลุเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลกบรรลุหรือยังบรรลุหรือยังมันไปอยู่ไหนหูได้ยินเสียงอยู่เนี่ยมันดับไหมล่ะมีตัวตนสัตว์บุคคลไหมล่ะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาก็ดวงตาเห็นธรรมก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาเป็นพระโสดาบันขึ้นมาจะไปหาที่ไหนพระโสดาบันหาที่ไหนก็อยู่นี่แหละที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงสิ่งที่ตาเห็นรูปเกิดขึ้นดับไหมหูได้ยินเสียงเกิดขึ้นดับไหมจมูกได้กลิ่นเกิดขึ้นดับไหมมันก็มีแค่นี้เป็นพระโสดาบันแล้วอนุโมทนาสาธุมันยากไหมล่ะฟังมาหลายอาจารย์ชัดเจนไหมท่านก็บอกเหมือนกันเนี่ยแต่ความรู้ปัญญาของคนไม่เหมือนกันนะการที่จะมาสอนถ้าท่านได้เป็นพระอริยะจริงๆนะเนี่ยแต่ท่านอ่านหนังสือมาพูดก็อีกอย่างหนึ่งนะเข้าใจไหมอ่านหนังสือมาพูดจำออกมาเฉยๆมันก็ไม่ชัดแจ้งอันนี้ชัดแจ้งไหมสิ่งที่ตาเห็นรูปเกิดขึ้นแล้วหูได้ยินเสียงเกิดขึ้นแล้วจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสนี่แหละอุปาทะถีตินิโรธะเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นิดเดียวเป็นอดีตไปแล้วอดีตแล้วเข้าใจไหมเอาคืนมาได้ไหมดับไปเท่านั้นเองก็เรียกว่านิโรธมันเป็นอดีตแล้วแต่มันไม่ดับใช่ไหมว่างๆเอาของเก่ามาคิดใช่ไหมล่ะเอาของเก่าคนของเก่าคนอดีตมาเป็นปัจจุบันนี่มันยากอยู่ตรงนี้จำได้ไหมรู้เอาของเก่าเอาไว้นั่นนะมาคิดถึงอารมณ์เคยไปเที่ยวกับคนนั้นคนนี้แน่ใช่ไหมอดีตนั่นเนี่ยมันดับไปแล้วเลยเนี่ยเอาอดีตเอาปลุกผีให้ลุกอีกแล้ว คิดถึงเขาอีกแล้วเลยคิดถึงเคยไปเที่ยวอะไรกันเนี่ยน่ะนี่แหละเป็นทุกข์อย่างนี้แหละเนี่ย
ไม่มีอะไรนะมันมีแค่นี้หลวงตาศึกษามาแล้วรู้แจ้งแทงตลอดในก้อนสกลกายมีหมดก้อนสกลกายนั่นก็คือดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเขามาตั้งชื่อว่าขันธ์ห้าเขาสมมติว่าขันธ์ห้าแล้วก็ขันธ์ห้าจริงๆไม่มีแล้วก็รู้ไหมล่ะขันธ์ห้ามีจริงไหมเขามาสมมติว่าสัตว์บุคคลตัวตนสัตว์บุคคลตัวตนแล้วเขามีจริงไหมนี่สมุทัยถ้ามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็เหตุเกิดแห่งทุกข์เมื่อมารู้ว่าเขาสมมติมาแต่อดีตขันธ์ห้าจริงๆไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนจริงๆไม่มีไหมล่ะสมุทัยก็ดับไปสัญญาอดีตดับก็ เหลือแต่นิโรธเท่านั้นเองดับทุกข์ได้ปัญญาที่ดับทุกข์ก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิย่อลงมาอยู่ศีลสมาธิปัญญาเท่านี้ศีลก็ปราบกิเลสอย่างหยาบได้แก่ตัวเราตัวกูออกความโลภก็กดอย่างออกอย่างสมาธิเอาศีลมาปราบออกก็ได้เป็นพระโสดาบันแน่ง่ายไหมล่ะสมาธิก็ปราบกิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ธรรมะดับกามฉันทพยาบาทได้ก็ดับกิเลสอย่างกลางได้ก็เป็นพระอนาคามีท่านปัญญามันดับกิเลสอย่างละเอียดได้เอาอะไรมาดับโลกุตตรปัญญาสัมมาทิฏฐิเข้าใจไหมคือโลกุตตรปัญญาก็แสดงให้ฟังแล้วสัมมาทิฏฐิเข้าใจไหมเอาละวันนี้ก็เทศแค่นี้นะมันจะหลงเอาได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวังสาธุค่ะช่วงนี้มีญาติธรรมท่านใดมีข้อสงสัยยกมือได้นะคะถามเลยเรื่องกายกับใจนี่บวกถูกหมดไม่บอกแต่ว่าจะขายที่ดินได้ไหมจะได้สามีใหม่ไหมบอกไม่ถูกกันนั่น ถ้าถามว่ากายกับใจนี่คืออะไรต่างๆจะบอกถูกเลยถ้าถามว่าจะได้สามีใหม่อีกไหมเนี่ยตอบไม่ถูกเอามีอะไรใครจะถามมีไหมแจ้งแล้วฮะจิตจะดับอยู่มันก็ไปพระนิพพานเพราะจิตดับลงนะจิตของเราก็เข้าสู่พระนิพพานเองเพราะว่าขันธ์ห้าไม่มีเราดับขันธ์ห้าได้แล้วละสังขารได้แล้วจิตก็เข้าสู่พระนิพพานไม่กลับมาเกิดอีกอายันอะไรท่าตินั้นไม่เกิดอีกแล้วนะพระองค์จึงตรัสไว้ชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขังอริยสัจจังนี่ทุกคืออริยสัจจริงดุขังอชาตถาติเข้าใจไหมล่ะผู้ดับทุกข์ได้แล้วจะมาเกิดไหมนี่แหละใครดับทุกข์แล้วใครไม่อยากมาเกิดอีกผู้มาเกิดอีกก็เป็นทุกข์นั่นนะทุกขังอชาตถาติผู้มาเกิดอีกก็ต้องทุกข์ผู้ไม่มาเกิดอชาแปลว่าไม่ชะแปลว่าเกิดอชาตถาติผู้ไม่มาเกิดอีกย่อมทุกข์ไหมล่ะไม่ทุกข์ก็เท่านี้แหละตายไปจิตเราก็ไปพระนิพพานเลยเดี๋ยวนี้เป็นนิพพานดิบนิพพานโลกิยะต่อไปก็เป็นเขาเรียกภาษาบาลีว่าสัอุปัฏฐิเสสนิพพานนิพพานดิบนิพพานแต่ยังไม่ตายละสังขารได้ตั้งแต่ไม่ตายนั่งอยู่นี่สังขาร รู้เท่ามันเฉยๆอนุ
ปาทิเสสนิพพานนิพพานสุขเขาก็มีเท่านี้อะไรอีกใครจะถามว่ายังไงหมดมีเจ้าค่ะหลวงตาคะมีหนึ่งคำถามค่ะอยากสอบถามหลวงตาว่าแล้วจิตเราในเวลาที่เราต้องทำงานเราต้องสวมบทบาทต่างๆอะค่ะหลวงตาเราควรจะประคองจิตแบบไหนคะเราก็อยู่ในศีลในธรรมก็พอแล้วไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลผิดธรรมทำตลอดวันตลอดคืนก็ไม่มีใครว่า ก็ต้องรู้สิ่งที่ทำเป็นสัมมาอาชีพหรือมิจฉาอาชีพหลอกลวงต้มเขาไหมถ้ามันหลอกลวงต้มเขาอยู่อย่าไปเอามาเป็นอาชีพเข้าใจไหมล่ะไปหลอกลวงคนหนึ่งก็มาถามเนี่ยไม่หลอกลวงมันจะได้กำไรเลยหลวงตาว่างั้นนะซื้อมา5 บาทจะมาขาย5 บาทที่เก่าจะไปทำไมล่ะใช่ไหมการซื้อการขายเขาไม่ได้ว่าไปต้มไปโกหกกันเข้าใจไหมตัวซื้อตัวขายพระองค์ว่าไปฆ่าไปซึกไปลบนี่ไปซึกต้องไปฆ่ากันเลยไปฆ่าขายต้องไปโกหกเข้าใจไหมไม่ได้โกหกเอารัดเอาเปรียบโกหกเพื่อกะเอาเงินกำไรนิดหน่อยค่าลงทุนไปค่าลูกน้องไม่ผิดกฎหมายตำรวจก็ไม่จับซื้อมา5 บาทไปขาย100 บาทตำรวจจะจับไหมไม่จับเขาพอใจซื้อไม่ได้มีอะไรเข้าใจไหมนี่แหละมันมีอะไรถ้าเราไม่มีแล้วเขาจะมีไหมล่ะเขามีไหมเราจะไปด่าเขาไหมล่ะด่าไปทำไมด่าของไม่มีคนบ้าด่าของไม่มีหลงว่ามันมีเขาเรียกว่าผีบ้ามีไหมล่ะมีตัวมีตนไหมล่ะคนที่ด่ามาก็เป็นบ้าหลงว่าเขามีคือกันเข้าใจไหมถ้าด่าจะโกรธไหมล่ะโกรธไหมจะโกรธให้ใครขันธ์ 5ก็ไม่เป็นเราไม่เป็นขันธ์ 5นะใช่ไหมมันก็หมดเท่านั้นนะพระนิพพานมีอะไรอีกได้จริงๆไหมล่ะขันธ์ 5สังขารกับขันธ์ 5เป็นอันเดียวกันไหมอันเดียวกันไหมไม่พูดแสดงว่าไม่เข้าใจแล้วสังขารก็คือดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณมาประกอบกันเข้าเรียกว่ากองสังขารดินน้ำลมไฟอากาศก็มาแยกเป็นรูปธรรมใจก็มาเป็นนามธรรมรูปธรรมนามธรรมก็คือก้อนสังขารก้อนนี้มาสมมุติชื่อว่ารูปธรรมนามธรรมมาสมมุติว่าขันธ์ 5เข้าใจถามมาถ้าไม่เข้าใจขันธ์ 5มาจากไหนสมมุติในอดีตคนในอดีตสมมุติว่าก้อนสังขารก้อนนี้ว่าขันธ์ 5เข้าใจไหมล่ะเรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ถ้ามาเรียกว่าก้อนนี้เป็นขันธ์ 5จริงๆเมื่อละสมุทัยละสมมุติได้ก็เป็นนิโรธขึ้นมาเท่านั้นเองดับทุกข์ได้มีอะไรอีกไหมแหมเข้าใจหมดแล้วแสดงว่าเทศเก่งอยู่นะเนี่ยเอาละทีนี้หมดแล้วคนสงสัยไม่มีแล้วได้เป็นพระอริยะหมดแล้วตั้งแต่ต้นก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ยินไหมล่ะเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายดับไปเป็นธรรมดาเป็นพระโสดาบันเท่านั้นเองถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ได้ถ้าดับขันธ์ 5ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์จะไปไหนตายไปแล้วไปพระนิพพานแล้วเข้าใจอะไรไหมทีนี้
3 ทุ่มแล้วนะเนี่ย3 ทุ่ม 11 นาที ค่ะขอเรียนเชิญพวกเรานะคะ น้อมกราบในพระธรรมคำสอนนะคะ ที่หลวงตาได้มีเมตตาสั่งสอนพวกเราในวันนี้พร้อมกันค่ะ กราบ พุทโธธัมโมแล้วนะ กราบ สังโฆนี่นะพระอรหันต์ก็อยู่นี่ พระสงฆ์ก็นั่งอยู่นี่หมด พระธรรมก็อยู่นี่หมด พระพุทธก็อยู่นี่หมด คือใจของเราเนี่ยแหละคือพระพุทธอะพระธรรมก็อยู่นี่ พระสงฆ์ก็รู้แจ้งซึ่งพระธรรมนี่นะเข้าใจไหมแสดงว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่เราหมด แต่เราไม่รู้จัก ไม่ต้องอะระหังสัมมามันเสียเวลา เอาอะไรนะจะให้พรนั่นนะรับพรนะทีนี้ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเบปเรนตุสังกปายันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุขังภาลัง สาธุ ได้100 กว่าปีทุกคนเด้อ สาธุ